ในปี 2013 แผนที่จำลอง 3 มิติ Basemaps 2 ได้เผยโฉมหน้าทวีปแอนตาร์กติกาในสภาพเปลือยเปล่าที่ไร้น้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตรปกคลุมเป็นครั้งแรกอย่างละเอียดทำให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าพื้นที่ใต้แผ่นน้ำแข็งไม่ได้ราบเรียบเป็นแผ่นดินใหญ่เต็มไปด้วยหุบเหวลึกเทือกเขาชันแม่น้ำโบราณและภูเขาไฟจำนวนมากในปี 2017 นักวิจัยได้ทำการสำรวจภูเขาไฟใต้แผ่นน้ำแข็งอย่างละเอียดก่อนจะพบหลักฐานของภูเขาไฟราว 138 ลูกกระจายตัวอยู่ตามแนวระบบรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกที่มีความยาวประมาณ 3,000 กิโลเมตรโดยความท้าทายของการค้นพบครั้งนี้คือนักวิจัยยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าภูเขาไฟลูกใดบ้างที่ดับสนิทไปแล้วและลูกใดบ้างที่ยังคงมีพลังรอคอยการปะทุคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจหนึ่งในพื้นที่ที่เข้าถึงยากที่สุดในโลกณระบบรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกดินแดนเครือข่ายภูเขาไฟขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งหนากว่า 2 กิโลเมตรในปี 2017 ทีมนักวิจัยจาก University of Edinburgh ได้เปิดเผยการสำรวจครั้งสำคัญหลังจากการใช้ข้อมูลจากภูมิประเทศใต้แผ่นน้ำแข็งจากเรดาร์ทะลุน้ำแข็งรวมกับข้อมูลทางภูมิศาสตร์ค้นหาพื้นที่รูปทรงกรวยที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นทวีปใต้แผ่นน้ำแข็งและผลลัพธ์ที่ได้นั้นเปลี่ยนภาพจำของแอนตาร์กติกาอันขาวโพลนและราบเรียบไปอย่างสิ้นเชิงเพราะนักวิจัยสามารถระบุโครงสร้างภูเขาไฟได้มากถึง 138 ลูกและในจำนวนนี้มีถึง 91 ลูกที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนสิ่งที่ทำให้นักวิจัยตื่นตะลึงที่สุดคือขอบเขตอันมหาศาลของมันเพราะภูเขาไฟเหล่านี้กระจายตัวอยู่ทั่วรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกหรือ West Antarctic Rift System โดยวางตัวเรียงรายยาวกว่า 3,000 กิโลเมตรตามแนวรอยแยกการค้นพบนี้พิสูจน์ว่าใต้แผ่นน้ำแข็งที่ดูว่างเปล่าอาจจะเป็นที่ตั้งของดงภูเขาไฟที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าแถบรอยแยกแอฟริกาตะวันออกที่ยาวมากกว่า 2,000 กิโลเมตรหนึ่งในพื้นที่ที่มีกิจกรรมของภูเขาไฟหนาแน่นที่สุดในโลกการค้นหาภูเขาไฟใต้แผ่นน้ำแข็งแตกต่างจากการมองหาบนพื้นดินเพราะไม่มีทั้งควันปล่องหรือยอดเขาให้เห็นจากท้องฟ้านักวิทยาศาสตร์จึงต้องพึ่งพา Basemaps 2 แบบจำลองที่แสดงให้เห็นว่าทวีปแอนตาร์กติกาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรหากไม่มีน้ำแข็งปกคลุมโดยเมื่อสแกนไปยังระบบรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกก็พบโครงสร้างรูปทรงกรวยจำนวนมากซ่อนอยู่ซึ่งเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของภูเขาไฟเนื่องจากระบบรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกคือบริเวณที่เปลือกโลกเคยถูกดึงให้บางลงและแตกออกพื้นที่แบบนี้มักเกี่ยวข้องกับกิจกรรมความร้อนจากใต้โลกเมื่อนำข้อมูลนี้ไปประกบกับภาพถ่ายดาวเทียมการสำรวจสนามแม่เหล็กและฐานข้อมูลภูเขาไฟเดิมเพื่อคัดกรองภูเขาไฟที่ซ่อนอยู่นักวิจัยสามารถระบุพิกัดภูเขาไฟใต้น้ำแข็งได้ถึง138ลูกที่มีขนาดหลากหลายตั้งแต่เนินลูกย่อมๆไปจนถึงระดับมหึมาโดยบางลูกมีความสูงตั้งแต่100ไปจนถึง 3,850 เมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยกว้างถึง 21.9 กิโลเมตรโดยทั้งหมดนี้ถูกฝังอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งหนาจนไม่สามารถมองเห็นสัญญาณการมีอยู่ของมันได้ด้วยตาเปล่าคำถามสำคัญคือภูเขาไฟกว่า100ลูกใต้แผ่นน้ำแข็งเหล่านี้ยังคงมีพลังในการปะทุอยู่หรือไม่ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ทีละลูกอย่างไรก็ตามพื้นที่นี้ตั้งอยู่บนระบบรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกซึ่งเป็นบริเวณที่เปลือกโลกบางลงและเอื้อต่อการเกิดภูเขาไฟอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นบางพื้นที่อย่างกลุ่มภูเขาฮัดสันยังพบหลักฐานการปะทุเมื่อราว 2,000 ปีก่อนซึ่งถือว่าใหม่มากในเวลาทางธรณีวิทยาขณะที่แอนตาร์กติกายังมีภูเขาไฟที่ยืนยันว่ามีพลังอยู่จริงเช่นภูเขาไฟเอเรบัสสิ่งเหล่านี้ทำให้นักวิจัยเสนอว่าดงภูเขาไฟใต้ฐานน้ำแข็งในภูมิภาคนี้อาจมีส่วนเพิ่มความร้อนใต้พิภพบริเวณฐานน้ำแข็งและอาจส่งผลต่อการละลายหรือการเคลื่อนตัวของฐานน้ำแข็งบางแห่งได้การก่อกำเนิดของภูเขาไฟใต้น้ำแข็งแอนตาร์กติกาต้องย้อนกลับไปยังประวัติศาสตร์การแยกตัวของทวีปนี้ในอดีตการแอนตาร์กติกาตะวันตกนั้นตั้งอยู่เหนือระบบรอยแยกขนาดยักษ์ที่เรียกว่า West Antarctic Rift System ซึ่งเป็นจุดที่เปลือกโลกถูกดึงให้แยกออกจากกันจนบางลงและแตกเป็นแอ่งลึกคล้ายกับรอยแยกแอฟริกาตะวันออกทว่ามันกลับถูกซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งหนาทึบเกือบทั้งหมด
และในทางธรณีวิทยาเมื่อรอยแยกดึงเปลือกโลกจนบางลงความร้อนจากเนื้อโลกชั้นลึกจะดันสวนขึ้นมาใกล้ผิวโลกหินหนืดจะหลอมละลายกลายเป็นแมกมาและพุ่งทะลักขึ้นมาสร้างภูเขาไฟจำนวนมากซึ่งกรณีของแอนตาร์กติกาก็เช่นกันการที่ตำแหน่งของโครงสร้างรูปกรวยใต้ฐานน้ำแข็งเหล่านี้ไม่ได้กระจัดกระจายแบบสุ่มแต่วางตัวเรียงรายตามแนวรอยแยกประกอบกับข้อมูลสนามแม่เหล็กแรงโน้มถ่วงเรดาร์และดาวเทียมที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกันจึงช่วยยืนยันการมีอยู่ของดงภูเขาไฟตามรอยแยกอย่างไรก็ตามงานวิจัยระบุว่าแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาตะวันตกได้ปกคลุมรอยแยกนี้จนมิดซึ่งทำให้นักวิจัยไม่สามารถสังเกตกิจกรรมต่างๆโดยตรงได้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมภูเขาไฟในดินแดนแห่งนี้จึงมีอยู่อย่างจำกัดและไม่เป็นระบบความพิเศษของภูเขาไฟใต้ฐานน้ำแข็งคือการที่แมกมาต้องเข้าปะทะกับน้ำแข็งหนาทึบโดยตรงจนเกิดปรากฏการณ์ที่ต่างจากภูเขาไฟทั่วไปบนผิวโลกเพราะเมื่อแมกมาปะทุขึ้นมาความร้อนระอุจะหลอมละลายน้ำแข็งรอบๆจนกลายเป็นโพรงน้ำขนาดใหญ่ใต้แผ่นน้ำแข็งและเมื่อลาวาไหลทะลักเข้ามาเจอกับน้ำเย็นจัดมันจะถูกดึงความร้อนอย่างฉับพลันจนแตกละเอียดกลายเป็นเศษหินเล็กๆที่เรียกว่าไฮยาโลคลาสไทต์และเมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปีจนน้ำแข็งละลายหายไปตามธรรมชาติสิ่งที่เหลือทิ้งไว้คือภูมิประเทศรูปทรงแปลกตาอย่างภูเขาไฟรูปโต๊ะหรือทูย่าที่มีลักษณะขอบชันแต่ด้านบนแบนราบเพราะลาวาปะทุไปชนขอบเพดานน้ำแข็งพอดีเช่นภูเขาไฟเฮอร์ดูเบรดในประเทศไอซ์แลนด์ที่มักถูกยกย่องให้เป็นภูเขาไฟรูปโต๊ะที่สมบูรณ์แบบและสวยงามที่สุดในโลกเรื่องราวเหล่านี้กำลังถูกศึกษาในศาสตร์ที่เรียกว่า Glacial Volcanism ซึ่งศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างแมกมาและน้ำแข็งในทุกรูปแบบศาสตร์นี้ถือว่ายังใหม่มากเมื่อเทียบกับภูเขาไฟวิทยาทั่วไปโดยมีประวัติการศึกษาแบบไม่ต่อเนื่องและมีความรู้ย้อนหลังไปไม่ถึง1ศตวรรษแต่ความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังปี 2000 เป็นต้นมาโดยมีตัวกระตุ้นสำคัญมาจากเหตุการณ์ระเบิดของภูเขาไฟเอยาฟิลัตยาเยคุสในดินแดนเยือกแข็งอย่างไอซ์แลนด์รวมถึงการเดินหน้าศึกษาภูเขาไฟที่ซ่อนตัวอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาในปัจจุบันความท้าทายของการศึกษาภูเขาไฟใต้แอนตาร์กติกคือการไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าพวกมันยังมีพลังหรือดับสนิทเพราะถูกชั้นน้ำแข็งหนาบดบังและเข้าถึงยากการสืบหาความจริงจึงต้องพึ่งพาหลักฐานทางอ้อมเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการแกะรอยภูมิประเทศใต้ฐานน้ำแข็งตรวจจับความผิดปกติของสนามแม่เหล็กและความร้อนใต้พิภพจับแรงสั่นสะเทือนขนาดเล็กขุดหาชั้นเท่าภูเขาไฟที่ฝังในน้ำแข็งไปจนถึงการใช้แบบจำลองทางธรณีฟิสิกส์นอกจากนี้การศึกษายิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อมีการค้นพบหินแกรนิตสีชมพูยุคจูราสสิกอายุราว175ล้านปีปะปนอยู่กับหินภูเขาไฟสีดำบนยอดเขาฮัสสันซึ่งผลตรวจสอบชี้ว่ามันไม่ได้มีต้นกำเนิดจากที่นี่สิ่งนี้สะท้อนว่ากลุ่มภูเขาไฟฮัสสันมีประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาซับซ้อนหลายชั้นและแผ่นน้ำแข็งในอดีตเคยมีขนาดรวมถึงทิศทางการเคลื่อนที่ต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงซึ่งการทำความเข้าใจพื้นที่นี้จะช่วยให้นักวิจัยคาดการณ์ได้ว่าแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาตะวันตกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอนาคตงานวิจัยในปี 2024 ชี้ชัดว่าระบบภูเขาไฟและแผ่นน้ำแข็งส่งผลกระทบซึ่งกันและกันความร้อนจากภูเขาไฟเร่งให้น้ำแข็งละลายซึ่งการลดลงของน้ำหนักกดทับบนเปลือกโลกจากการละลายของแผ่นน้ำแข็งก็จะส่งผลกระทบย้อนกลับต่อพลวัตภายในของระบบท่อทางเดินแมกมาใต้ดินส่งผลให้แมกมาและก๊าซใต้ดินขยายตัวจนเกิดแรงดันสะสมและหากทะลุจุดวิกฤตมันจะเปิดรอยแตกให้แมกมาพุ่งทะลุขึ้นมาได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นการค้นพบนี้ช่วยให้เข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างภูเขาไฟและน้ำแข็งทั้งในแอนตาร์กติกาตะวันตกและพื้นที่ภูเขาไฟใต้ฐานน้ำแข็งอื่นๆทั่วโลกแม้นักวิทยาศาสตร์จะรู้แล้วว่าการละลายของฐานน้ำแข็งกระตุ้นกิจกรรมภูเขาไฟแต่แอนตาร์กติกาตะวันตกกลับน่ากังวลเป็นพิเศษเพราะกลุ่มภูเขาไฟจำนวนมากที่ถูกฝังอยู่ส่งผลโดยตรงต่อระดับน้ำทะเลโลกการประเมินวิกฤตน้ำท่วมโลกในปัจจุบันจึงจำเป็นต้องคำนึงถึงความร้อนใต้พิภพและปฏิสัมพันธ์นี้มากกว่าที่เคยหากภูเขาไฟใต้แผ่นน้ำแข็งปะทุผลลัพธ์จะไม่ใช่ลาวาไหลท่วมพื้นผิวทั่วไปแต่น้ำแข็งจะละลายกลายเป็นมวลน้ำมหาศาลภายใต้แรงดันของฐานน้ำแข็งด้านบน
ซึ่งหากน้ำเหล่านี้ทะลักออกมาได้มันจะกลายเป็นตัวเร่งให้ทานน้ำแข็งขนาดยักษ์สไลด์ตัวลงสู่มหาสมุทรเร็วขึ้นแบบทวีคูณอย่างไรก็ตามนักวิจัยย้ำว่าภูเขาไฟใต้ทานน้ำแข็งไม่ใช่สาเหตุหลักของวิกฤตน้ำแข็งละลายทั้งหมดเพราะยังมีปัจจัยร่วมอย่างกระแสน้ำอุ่นที่กัดเซาะฐานทานน้ำแข็งชายฝั่งการแตกตัวของภูเขาน้ำแข็งยักษ์และอุณหภูมิอากาศที่อุ่นขึ้นจนผิวหน้าน้ำแข็งละลายปัจจัยทั้งหมดนี้กำลังทำงานร่วมกันในดินแดนที่สำรวจยากที่สุดการเข้าใจพลวัตใต้แผ่นน้ำแข็งที่ดูนิ่งสงบของรอยแยกแอนตาร์กติกาตะวันตกจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมโลกในอนาคต CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ